สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนวันนี้พามาอัปเดตสับปะรดค่ะได้ฝนก็งามค่ะเนี่ยแตกหน่อให้แล้วตอนที่เราเก็บลูกไปแล้วเขาก็จะแตกหน่อให้นะคะเพื่อนเพื่อนต้นนี้ได้สองหน่อค่ะกำลังใหญ่เลยต้นนี้ก็สองหน่อนะคะเพื่อนเพื่อนดูเขาแตกตรงโคนข้างล่างนะหน่อเนี่ยแต่ข้างบนเนี่ยใหญ่แล้วจากหนึ่งก็ได้เป็นสองนะคะเพื่อนเพื่อนได้กินอีกค่ะสองต้นเนี่ยยังไม่แตกเลยนี่ก็ยังค่ะเพื่อนเพื่อนอันนี้แตกแล้วแตกสองหน่อเหมือนกันค่ะนี่ได้สองหน่อค่ะส่วนมากก็จะได้สองสองนะคะจากหนึ่งเป็นสองค่ะพอแล้วได้กินลูกเข้าไปหนึ่งแล้วก็ได้อีกสองแต่ตอนนี้ได้แค่หนึ่งหนึ่งก็จะใหญ่ไวนะคะอันนี้ก็ได้หนึ่งยังเล็กอยู่เลยเนี่ยอันนี้ก็หนึ่งค่ะใหญ่ละปลูกครั้งหนึ่งก็จะได้กินอีกนะคะเรายังไม่ต้องปลูกใหม่ค่ะนี่เนี่ยแตกแล้วจุกเราก็เอาไปปลูกแล้วเราก็จะได้หน่อเพิ่มอีกนี่กำลังแทงออกมาเนี่ยตัวนี้ได้สองหน่อเราก็จะได้สองลูกนะคะถ้าสองหน่อนี่ก็ได้หน่อหนึ่งหน่อเดียวแต่ต้นนี้ได้สามหน่อแล้วดูต้นนี้ได้สามหน่อนะคะเพื่อนๆน้องหอยของเราตรงไหนก็มีแต่น้องหอยนะคะนี่ได้หน่อเดียวอันนี้ตัดทีหลังก็งอได้อยู่นี่สองหน่อเล็กๆเพิ่งโผล่ค่ะสองหน่อเหมือนกันส่วนมากก็จะแตกอันนี้ตัดรอบหลังๆยังไม่แตกหน่อนะคะอันนู้นแตกแล้วแตกแล้วค่ะตัวนี้ก็ได้หน่อเดียวปลูกในล้อยางนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะตัวนี้ก็ได้สามหน่อนี่ดูได้ตรงโคนแล้วก็ได้สูงขึ้นมาข้างบนอีกสองหน่อค่ะได้ค่ะกลุ่มนี้ตัดทีหลังแต่ก็ได้หน่อข้างล่างโอ้ได้แล้วนี่ค่ะข้างบนก็มีข้างบนก็หน่อหนึ่งข้างล่างก็อีกเนี่ยค่ะก็จะมีค่ะแต่เราก็ใส่ปุ๋ยให้เขานะคะตัดลูกเข้าไปตัดใบทิ้งแล้วก็ใส่ปุ๋ยเขาก็จะแตกหน่อให้เราค่ะไม่แตกข้างบนก็จะแตกข้างล่างแบบนี้นะคะถ้าแตกข้างล่างก็จะดีค่ะเขาจะได้ไม่คงเคงตอนออกลูกเนาะถ้าแตกข้างบนเราก็ต้องหาไม้ค้ำให้ดีกลุ่มนี้ใหญ่แล้วที่ยังไม่ออกลูกปลูกที่หลังค่ะนะคะเอาจุกจากลูกเข้ามาปลูกนะคะนู่นนะคะข้างล่างเนี่ยที่เก็บลูกไว้รอบที่แล้วนี่แหละค่ะดูสิงามจังเลยได้ฝนค่ะงามแล้วกลุ่มนี้คือปลูกรอบนั้นแล้วยังไม่ออกลูกนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูกลุ่มที่ฝั่งนู้นก็งามแล้วนะคะนี่ค่ะฝั่งนี้จกจากที่เก็บนะคะงามเร็วมากเลยนู่นยาวไปนู่นนู่นนะคะได้หลายต้นอยู่ล้อยางละสามต้นนะคะเพื่อนๆปลูกในล้อยางเนี่ยค่ะในฝั่งนี้เดี๋ยวก็เอามาเพิ่มอีกที่เรายังมีหน่ออยู่ก็จะเอามาเพิ่มให้เต็มนะคะ
ปลูกกินเองค่ะปลูกในล้อยางก็ได้กินนะคะสับปะรดค่ะเนี่ยค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะปลูกสับปะรดกินเองนะคะ